สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกครับเป็นกระจาดพลาสติกขนาดกลางนะครับใส่ของได้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับจะนำตัวเนี้ยมาทำประโยชน์ใช้สอยกันครับใช้การในการประหยัดพื้นที่ครับใช้ในการแขวนครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากกระจาดพลาสติก